เพื่อนๆครับมันคือเทคนิคหรือเปล่าครับทำไมรถบรรทุกคันนี้นะครับทำไมถึงไม่หักหมดครับนี่ฮะต้องค่อยๆหักนะครับไปชนดินตรงนั้นบ้างแล้วก็ถอยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆหักครับมันสามารถหมุนขึ้นเลยได้ไหมครับหรือว่ารถมันจะไม่มีแรงส่งครับเพื่อนๆคนขับรถบรรทุกนะครับเพื่อนๆคิดว่าถนนแบบนี้สามารถขับขึ้นได้เลยไหมครับหรือว่าต้องทำวิธีนี้เท่านั้นวิธีเดียวแบบนี้เท่านั้นครับ โอ้นี่เองครับเหตุผลที่เขาไม่ให้รถบรรทุกขึ้นเขาครับอู้อันตรายมากครับถ้าเกิดว่าเบรกแตกเกียร์หลุดมานี่จบเลยครับอู้เขาสู้ครับสู้จนไปได้แล้วครับ